วัสดีค่ะมาเจอกันอีกครั้งนะกับ Art of Film ออนค่ะเบนค่ะแล้วก็เดซี่ค่ะ EP 2แหละฟิตมากมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วคือแต่งมาขนาดเนี้ยเดานะคะมันต้องรู้แล้วป่ะว่าเรื่องอะไรคือจะไม่รู้ไม่ได้แล้วป่ะก็วันนี้จะมาพูดถึงหนังเรื่องบาร์บี้Hey Barbie, can I come to your house tonight? คือมันเป็นหนังที่ใช้สีชมพูที่น่าจะเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วอะแล้วตุ๊กตาบาร์บี้อะมันก็มีความสำคัญมากๆในแง่ที่แบบถ้าลองถ่ายดูว่าตุ๊กตาอะไรขายดีที่สุดในโลกอะมันก็ต้องบาร์บี้ปะบาร์บี้นี่คือขายต่อเนื่องกันมา60 ปีแล้วอะแล้วมันก็มีแบบหลายเวอร์ชันมากๆแล้วปีนี้ปี 2023 ก็เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่เขาเอาบาร์บี้มาทำเป็นภาพยนตร์ที่จริงจังเล่นโดยมาร์โก โรบบี้นั่นเองซึ่งความจริงก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ว่าไม่เคยมีหนังมาก่อนมันจะเป็นหนังแบบ 3D ใช่ป่ะที่เป็นทรงแบบการ์ตูนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่เรื่องโปรดของฉันเองก็คือแกจะเป็นสายเล่นตุ๊กตาใช่ไหมมีน้อง2 คนอันนี้คือบาร์บี้แต่อันนี้ไม่ใช่บาร์บี้ด้วยนี่คือเจนนี่ก็เล่นแต่ว่าเราเล่นเฉยๆเราไม่ได้ดุไม่ได้เป็นบิ๊กแฟนอะไรขนาดนั้นก็แบบนี่ก็คือเป็นเด็ก 90 โตมากับบาร์บี้แบบเวอร์ชัน 3D เลยมีหลายเรื่องมากก็คิดว่าหนังเรื่องนี้มาเราว่าแบบกระแสมันต้องกลับมาแน่เว้ยมันต้องแบบเป็นการแบบชุบชีวิตกับบาร์บี้อะไรอย่างงี้ขึ้นมาก็วันนี้ไหนๆมันก็กำลังจะเข้าโรงแล้วตอนที่เราอัดอยู่ตอนเนี้ยหนังมันยังไม่เข้าเพราะงั้นถ้าสมมติมีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาด้วยนะคะอันนี้เป็นข้อมูลเท่าที่มีอยู่นะตอนนี้มาเริ่มดูทีเซอร์ตัวแรกกันเลยดีกว่าปั่นมากเลยปะมันเป็นทีเซอร์ที่แบบมันมีความปั่นสูงอยู่อะคือความจริงอันนี้มันเป็นการบอกเล่าประวัติของบาร์บี้แบบสั้นๆให้จบในทีเซอร์เดียวเลยนะคือถ้าสมมติใครไม่รู้เรื่องนี้เขาเอาอินสไปร์มาจากหนังเรื่อง Space Odyssey เป็นฉากหนึ่งที่ชื่อว่า Dawn of Man ซึ่งตัวต้นฉบับอะมันจะเป็นลิงแบบเอฟแบบบรรพบุรุษของมนุษย์อะแล้วมันเป็นครั้งแรกที่หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วก็พบว่าเอามาใช้อย่างนี้ได้ด้วยนี่หว่ามันคือเป็นโมเมนต์แบบตื่นรู้ของลิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเขาเอามาปรับให้มันกลายเป็นเด็กผู้หญิงแทนซึ่งเด็กผู้หญิงเนี่ยสมัยก่อนเขาก็จะเล่นแต่เป็นแม่เนาะแบบเรียนแบบกันเป็นแม่เล่นพ่อแม่ลูกเลี้ยงเด็กทารกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือการที่มีบาร์บี้ปรากฏตัวขึ้นมามันเหมือนเป็นฟีลว่าเฮ้ยคือมันมีของเล่นแบบนี้อยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คือประวัติของบาร์บี้เลยประวัติทั้งหมดเลยอะจุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากคนที่ชื่อว่าคุณรูธ แฮนเลอร์เขากับสามีเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทของเล่นชื่อว่าแมทเทลคือตอนแรกอะแมทเทลมันก็เป็นทำของเล่นกองแก่งเนาะมันก็ไม่ได้แบบดังหรืออะไรขนาดนั้นแต่เขาอะต้องสังเกตของเล่นอยู่บ่อยๆไงเขามีลูกชายคนหนึ่งชื่อเคนเคนนี่ลูกชายเขาเหรอมาร์คชื่อเคนไว้ก่อนคือของเล่นน่ะมันจะมีความสะท้อนกับสังคมกับอาชีพกับสิ่งค่านิยมที่ตอนนั้นเขานิยมกันใช่ไหมเด็กผู้ชายของเล่นมันมีหลายแบบมันสามารถเล่นเป็นทหารตำรวจในขณะที่เด็กผู้หญิงอ่ะมันจะเล่นตุ๊กตาแบบตุ๊กตาเด็กทารกอ่ะซ้อมแบบเหมือนซ้อมเป็นแม่ทีนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งคือแต่งตัวตุ๊กตากระดาษซึ่งมันก็แบบจ่องอะแกมันเป็นของเล่นที่จ่องอะแกนึกออกใช่ปะจนกระทั่งวันหนึ่งคุณรุธเนี่ยเขาไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วเขาก็ไปเจอของเล่นตัวหนึ่งซึ่งเป็นตุ๊กตาผู้หญิงชื่อบิลลิลลี่เป็นความจริงลิลลี่มันเป็นการ์ตูนมาก่อนมันเป็นคอมิกสตริปแต่พอบอกว่าเป็นการ์ตูนอะไม่ใช่ของเด็กอ่านนะแล้วก็ไม่ได้ให้ผู้ใหญ่ธรรมดาอ่านด้วยแต่คือมันเป็นให้ผู้ชายแบบว่าปลุกใจเสือป่าคือลิลลี่อะคาแรคเตอร์เขาเป็นเลขาสาวสุดแซ่บแบบยั่วยวนอะไรอย่างเงี้ยคือในเยอรมันมันดังมากจนเขาเอามาทำเป็นของเล่นมันก็จะมีความเป็นเหมือนเซ็กซ์ซิมโบลอะมีความแบบเพื่อนผู้ชายให้เพื่อนผู้ชายที่กำลังจะแต่งงานเหมือนฟีลว่าแบบเฮ้ยคืนนี้แบบขอให้ได้ขอให้โดนนะเว้ยอะไรอย่างงี้ถามว่ามันแต่งตัวตุ๊กตาได้ไหมมันแต่งได้แต่ว่าเสื้อผ้ามันจะเป็นเสื้อผ้าแบบเซ็กซี่หน่อยเรียกว่าชุดนอนไม่ได้นอนเหมือนมันไม่ได้มาเก็ตสำหรับเด็กอะพอรุดไปเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไอเดียมันได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยซื้อกลับมาที่อเมริกาแล้วก็เอาไว้ให้ฝ่ายรีเสิร์ชทำจะเห็นว่าคือบาร์บี้รุ่นแรกอะจะเหมือนแบบลิลลี่มากๆเลยลองดูทรงนะผมทองใช่ป่ะแต่งหน้าสีอ่อนกว่านิดนึงนมใหญ่ๆแล้วก็ตาเล็กแล้วก็ตาจะมีความแบบไม่มองตรงๆจะมองข้ามจะมีความแบบอายแต่ความจริงก็แบบเอ็กอยู่นะอะไรอย่างงี้อีกอย่างหนึ่งก็คือชุดว่ายน้ำตัวที่เป็นขาวดำที่เห็นในทีเซอร์เลยจำได้ปะแล้วเขาก็ให้ชื่อมันว่าบาร์บี้ซึ่งมาจากชื่อลูกสาวเขาที่ชื่อว่าบาบาร่าความจริงอะคือถ้ามันก๊อปมาขนาดนี้แล้วอะ
มันต้องโดนฟ้องอยู่แล้วใช่ไหมใช่ค่ะเขาโดนฟ้องจริงๆ แล้วก็คือโดนฟ้องแล้วก็สุดท้ายก็ก็ตกลงจ่ายเงินไปแต่จุดหนึ่งที่ทำให้บาร์บี้เขาสามารถขายดีแล้วก็ดังกว่าคือวิธีการมาร์เก็ตที่มันต่างกันบิลลี่อ่ะตลาดมันคือของเล่นผู้ชายอ่ะแต่ตลาดณเวลานั้นของเล่นเด็กผู้หญิงอ่ะมันแทบจะไม่มีคนแข่งเลยเว้ยพอแบบบาร์บี้เนี่ยเขาทาร์เก็ตไปที่เด็กผู้หญิงปุ๊บอ่ะมัน explode เลยมันขายดีมากซึ่งตอนแรกอ่ะมันไม่ได้ขายดีนะเอาไปออกงานแฟร์ก็แบบไม่มีคนซื้ออะไรเงี้ยจนเขาต้องไปปรึกษานักการตลาดเนี่ยเขาเหมือนเขาเห็นอินไซต์ของพ่อแม่ไว้ว่าอยากให้ลูกสาวได้เข้าสังคมแต่งงานกับผู้ชายดีๆแหละแต่ไม่อยากให้ลูกแรดนึกออกใช่ป่ะแล้วคือตุ๊กตาบาร์บี้รุ่นแรกมันแรดมากแกดูแบบชุดมันแบบชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นคอมเมอร์เชียลตัวแรกของบาร์บี้คือตีลงไปตรงจุดมากลองดูมันจะเป็นแหละมันจะไล่จากชุดราตรีใช่ป่ะชุดแบบเข้าสังคมชุดไปงานสมาคมเจองานเจอเพื่อนไล่ไปชุดที่อยู่บนสุดเป็นชุดแต่งงานเจ้าสาวมันคือแบบนี้แหละมันคือเป็นการบอกไกลๆว่านี่ไงสอนให้ลูกคุณรู้จักแต่งตัวเข้าสังคมมีเพื่อนแล้วก็ได้แต่งงานในที่สุดแล้วก็อันนั้นเป็นบาร์บี้ตุ๊กตาเป็นบาร์บี้ในความทรงจำของแกใช่ไหมแต่พอมาเป็นฝั่งเราบาร์บี้ในความทรงจำของเราก็คือบาร์บี้ 3D ที่เป็นหนัง Rapunzel Nutcracker Princess and the Pauper แล้วก็ Diamond Princess อะไรเงี้ยโอ้แบบมันชมพูมากเลยปะคือในหนังมันจะเปอร์เซ็นต์ของความชมพูมันจะเยอะชมพูม่วงทุกอย่างที่มันหวานๆแล้วเพลงนะเพราะทุกเพลงเอาเป็นว่าในช่วงนั้นเราว่ามันเป็นยุคทองของบาร์บี้ที่เป็นหนัง 3D เลยคือถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูช่อง YouTube ของบาร์บี้นะเขาจะมีเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นบาร์บี้ร็อกคือเขาเอานักแสดงจริงๆเนี่ยมาแสดงเป็นบาร์บี้แต่ว่าเหมือนใช้เป็นเหมือนจำลองหน้าให้เป็นบาร์บี้แล้วเขาก็มีการสอนเด็กๆสอนทำศิลปะเอาเพื่อนผิวสีมานั่งคุยเรื่องความหลากหลายทางเชื้อชาติสีผิวคือเป็นการที่สอนให้เด็กๆเนี่ยคุ้นเคยกับเรื่องต่างๆโดยที่มีบาร์บี้เป็นคนสอนเราว่าตรงเนี้ยฉลาดมากเพราะว่ามันเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยเหมือนประเด็นทางสังคมอะไรอย่างงี้เราอาจจะไม่เชื่อพ่อแม่ก็ได้นะแต่เราอาจจะเชื่อพี่บาร์บี้เรียกพี่บาร์บี้เถอะก็จริตมันก็มีความเป็นบาร์บี้สูงอยู่นะใช่แล้วทุกอย่างมันมีความแบบมันมีการเปลี่ยนชุดแปลงร่างแบบแมจิคอลมันมีคือทุกอย่างมันพิงค์แล้วก็สาวสวยไปหมดเลยมันความเจ้าหญิงความเฟรลความแบบกลิตเตอร์อะไรอย่างงี้เนาะพอมาพูดถึงปัจจุบันกันบ้างก็เป็นหนังเวอร์ชัน2023เนาะความจริงพล็อตเวอร์ชัน2023เนี่ยเท่าที่ดูนะมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับโลกแฟนตาซีมาเจอกับโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็แบบชีวิตมันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าแบบเฮ้ยมันใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอก็ไม่นะเรารู้สึกว่ามันก็มีพล็อตประมาณนี้เล่นมานานแหละคือแบบอย่าง Toy Story อย่างเงี้ยแต่เราว่าที่มันน่าสนใจเพราะว่าพล็อตเนี้ยเขาได้ผู้กำกับเนี่ยคือเกรตาเกอร์วิกเนี่ยเป็นผู้กำกับหญิงที่แบบในฮอลลีวูดคือถือว่าน้อยซึ่งเขาเคยทำหนังเรื่อง Little Women กับเรื่อง Lady Bird ซึ่ง2เรื่องนี้จะเห็นว่ามันเป็นพล็อตเกี่ยวกับแบบผู้หญิงนึกออกผู้หญิงเป็นตัวนำแล้วก็แบบมันมีน้องต่างๆของแบบของความเป็นผู้หญิงในหลายๆอย่างแบบการเป็นลูกสาวการเป็นแม่บทบาทที่มีอยู่ในสังคมอารมณ์ประมาณนี้แล้วเขาก็เล่าออกมาได้แบบคือแม่งกินใจมันมีคนที่แม่งปลดล็อกอะไรจากการดูแบบ Lady Bird อะไรอย่างงี้ได้เลยนะเว้ยแล้วคือนอกจากกำกับเขาเขียนบทร่วมกับสามีเขาที่ชื่อโนอาคือแบบทั้งเขียนแล้วก็กำกับด้วยแล้วเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าจะมีอะไรแล้วเท่าที่ดูทีเซอร์มาดูเทรลเลอร์มาเนี่ยมันน่าจะมีการหยิบเอาประเด็นอะไรสักอย่างในบาร์บี้มาใช้เล่นแน่นอนเพราะว่าบาร์บี้โอเคดูภายนอกมันคือน้องตุ๊กตาที่แบบว่าสวยน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ความจริงประเด็นดราม่ามันเยอะนะเว้ย60 ปีที่ผ่านมานี่คือบาร์บี้เป็นของเล่นที่เราว่าดราม่าเยอะที่สุดในโลกแล้วแล้วแกรู้ไหมว่ามาร์โก โรบบี้คนที่เป็นนักแสดงนำที่เล่นเป็นบาร์บี้เขาเป็น executive producer ด้วยเขาบอกว่าตอนที่เขาอ่านสคริปต์ครั้งแรกเขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นสคริปต์ที่แซ่บมากแต่แบบ what a shame แบบมันคงไม่ได้สร้างแน่อะไรแบบนี้เขาพูดมาเหมือนกันว่ามันจะมีส่วนที่แบบแมทเทลบริษัทที่เป็นเจ้าของบาร์บี้น่าจะไม่ยอมเราว่าน่าสนใจที่เขาคลิกพวกเรื่องดราม่าพวกนั้นนั่นแหละมาเป็นประเด็นในเรื่องแล้วมันทำให้แซ่บมันสนุกขึ้น Where are we? This is Barbie Land. Are we going to get small like doll size? ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือความจริงสำหรับเรารู้สึกว่าต่อให้คุณไม่ได้อินอะไรกับบาร์บี้แต่เรื่องนี้มันน่าดูในแง่ที่ว่าแบบคือ world making เขามันไปสุดจริงๆเว้ยเราแบบส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเวลาที่คนแบบตั้งใจทำอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับการสร้างโลกการสร้างกฎอะไรขึ้นมาบางอย่างแล้วแบบเขาทำเต็มแล้วเราอินจริงๆนึกออกใช่ป่ะแล้วเรื่องนี้เราว่าเขาทำได้ดีจริงๆด้วยที่เราเห็นในทีเซอร์เทรลเลอร์ที่มันเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่โลกมนุษย์ของเราที่ท้ายเป็นสีชมพูแต่มันคือเขาพยายามจะ create โลกของบาร์บี้โลกของเล่นอะไปตามกฎของโลกของเล่นมันจริงๆ มันก็จะมีหลายดีเทลเนาะที่เขาพยายามจะเอามาใส่ให้เรารู้สึกจำได้แบบ recall ได้อะ อย่างเช่นแบบว่าเวลาเขาจะลงบันไดอ่ะบ้านของเล่นมันชอบไม่มีบันไดเว้ยแล้วเวลาเด็กเล่นๆอ่ะเขาจะเล่นจากชั้น2ใช่ปะเวลาจะลงรถอ่ะวืบแล้วก็เอาลงมาวางอย่างนี้ใช่ปะหรือแม้แต่ว่าลักษณะการนั่งของตัวบาร์บี้อ่ะมันไม่สามารถนั่งแบบท่าแบบพับเพียบอะไรอย่างนี้ได้เนาะเพราะข้อต่อมันจะไม่ได้มันจะมีความแข็งๆอย่างเงี้ยมันนั่งได้เท่านี้แล้วดูแบบฉากที่เขาสไลเดอร์ลงมาใช่ปะเขาก็จะสไลเดอร์แบบอย่างนี้แล้วก็มืออย่างนี้ใช่ปะแล้วก็อย่างเงี้ยลงมาคือมันลักษณะเหมือนการเล่นของเด็กอะไรเงี้ยและที่สำคัญที่สุดนะเห็นในเทรลเลอร์ป่ะที่มันเป็นฉากที่แบบเขาก้าวเท้าลงมาใช่ปะแล้วพอถอดรองเท้าออกอ่ะเอาถอดสิลูกเท้าตั้งจ้าตั้งจริงไม่ล้อเล่นคือเท้าเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็คือแบบมันเป็นทุกตัวเลยนะเพราะว่าเหมือนแบบเขาแบบใส่ส้นสูงไงมันเลยหล่อมาเป็นทรงนี้ตลอดนี่ก็คือห้าม flat feet เด็ดขาด no flat feet no flat feet ใครเขาใส่รองเท้าแบบว่าไม่มีส้นกันมาทุกคนใส่ส้นสูงตลอดเวลาซึ่งรายละเอียดพวกนี้มันก็จะแทรกอยู่ในสีฉากพร็อพคอสตูมอะไรต่างๆที่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะคือบาร์บี้อ่ะมันไม่ใช่แค่หนังสีชมพูเว้ยบาร์บี้มันเป็นหนังสีชมพูอะไรวะแล้วว่าอยู่ ดูในเทรลเลอร์นะจะเห็นเลยว่ามีตั้งแต่แบบฟูเรสเซนต์พิงค์มาเป็นฟูเชียมาเป็นฮอตพิงค์ช็อกกิ้งพิงค์บลอสซัมพิงค์เบบี้พิงค์พาสเทลพิงค์คือมันชมพูมันมีครบทุกเฉดจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันถึงขั้นว่าแบบใช้สีชมพูไปจนหมดโลกแล้วคำนี้คือมันไม่ได้เกินจริงเลยเว้ยเพราะว่าไอ้สีชมพูเนี้ยบริษัทรอสโกที่เป็นคนซัพพลายสีชมพูเนี่ยให้กับเซตของบาร์บี้อ่ะเขาบอกเลยว่าตอนที่เขาถ่ายมันติดช่วงโควิดแล้วสีมันหมดโลกจริงเว้ยเขาต้องไปดึงสต็อกมาจากทั่วโลกมาแบบเพื่อใช้ในฉากนี้เลยเพราะตอนนั้นมันผลิตเพิ่มไม่ได้ใช่ปะใช้สีชมพูจนหมดโลกไปเลยเพื่อที่จะเหมือนแบบให้มันได้ออกมาแบบชมพูอย่างที่ผู้กำกับต้องการเพราะว่าผู้กำกับอะเกรตาเขาบอกประมาณว่าคือเขาอยากจะดึงเอเซนส์ของความเป็นพิงค์ความสีชมพูเนี่ยมาใช้ให้มันเหมือนแบบคงความเป็นแฟนตาซีความเป็นเด็กความเป็นโลกในจินตนาการเอาไว้แต่ทีเนี้ยเราว่าเขาเกรดดิ้งสีสวยนะในแง่ที่ว่าเหมือนแบบคือสีชมพูอ่ะมันจะไม่ใช่ชมพูอย่างเดียวมันจะมีการที่เหมือนแบบว่าใช้ผสมกับสีพาสเทลอื่นๆทำให้แบบว่ามันไม่ดูแบบดูหวานจนเลี่ยนจนเกินไปอะไรเงี้ยแล้วตรงไหนที่เขาอยากแอดเซนให้มันสำคัญอ่ะเขาก็จะใช้สีฟลูออเรสเซนต์พิงค์ที่มันเป็นสีเหมือนประจำของบาร์บี้อ่ะใส่ลงไปเป็นจุดๆเพื่อให้มันมีความแบบชัดมากขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันลามไปถึงฉากด้วยนะคือด้วยความที่มันเป็นที่บอกไปว่ามันครบโลกมากๆอะโลกของเล่นการ์ตูนใช่ปะท้องฟ้ามันจะไม่ใช่ท้องฟ้าที่ไกลสุดลูกหูลูกตามันไม่ใช่ CG เว้ยเขาใช้มือเพ้นท์หมดเลยเขาใช้เพ้นท์หมดเลยก็คือเขาใช้มือเพ้นท์ตามแบบท้องฟ้าแนวภูเขาอะไรอย่างเงี้ยข้างหลังซึ่งมันก็จะเป็นสีแบบนั้นอะแบนๆเท่าเดิมตลอดแต่มันจะมีเดฟที่เกิดจากการระบายสีอยู่ซึ่งมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนฉากละครตามคอนเซปต์ของหนังเลย Barbie Dream House. It's Barbie's ultimate dream house. พอเข้ามาสู่โลกบาร์บี้เนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Barbie Dream House สำหรับคนที่เล่นบาร์บี้เนาะอย่างแรกมันก็ต้องซื้อตัวก่อนใช่ปะแล้วก็เริ่มเสื้อผ้าแล้วทีเดียวมันก็ต้องซื้อบ้านแล้วคือเรื่องเนี้ยมันคือเมืองบาร์บี้อ่ะมันคือบ้านที่ตั้งรวมกันจนกลายเป็นเมืองอ่ะในหนังเรื่องนี้คืออย่างที่บอกไปว่าเขาอยากทำโลกของบาร์บี้ใช่ปะมันจะไม่ใช่บ้านแล้วเอามาทาสีชมพูเว้ยมันคือบาร์บี้ดรีมเฮาส์ไอของเล่นที่เราเคยเห็นกันน่ะแล้วเขาเอามาตั้งรวมกันเยอะมากๆจนมันกลายเป็นเมืองซึ่งอันเนี้ยมันมีธีมอยู่นะเว้ยเขาได้ธีมมาจากเมืองปาล์มสปริงเป็นเมืองที่มีอยู่จริงๆในอเมริกาเป็นอยู่แถวแคลิฟอร์เนียบรรยากาศอะถ้านึกภาพไม่ออกมันจะคล้ายๆแบบเหมือนหัวหินน่ะมันเป็นบ้านแบบบ้านพักตากอากาศของคนรวยอะคือพอมันมาอยู่รวมกันจนเป็นเมืองอะซึ่งมันเหมาะกับธีมของบาร์บี้มากเพราะว่าชีวิตของสาวๆพวกนี้คือแกเหมือนมีเงินใช้ไม่มีวันหมดอะนึกออกใช่ป่ะชีวิตคือความสุขคือการพักผ่อนคือการเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฟีลมันได้มากๆสไตล์บ้านมันจะเป็น mid century มีความแบบเป็นโมเดิร์นนะแล้วก็ตกแต่งแต่แบบว่าไม่เยอะมากมันจะมีความแบบตัวบ้านมันจะมีความเป็นเลขาคณิตใช่ป่ะดูเหลี่ยมๆแต่พวกเฟอร์นิเจอร์มันจะมีความโค้งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยดูสบายแสดงว่าสถาปัตยกรรมอินเทอร์เนียในเรื่องนี้มันจะมีความย้อนยุคอยู่เนาะมีความ50-60อยู่ซึ่งเป็นยุคเริ่มบาร์บี้พอดีเริ่มทำบาร์บี้แล้วในขณะเดียวกันโมเดิร์นอ่ะมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งตรงที่
คือต่อให้มันเก่าอะแต่ดูทุกวันนี้มันก็มีความก็แบบคลาสสิกดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นแบบเมืองบาร์บี้มันเลยสนุกตรงเนี้ยแหละซึ่งเขาเอาบ้านสไตล์นี้มาใช่ป่ะแล้วเขาเฉือนผนังออกอีกเว้ยให้มันมีลักษณะของความเป็นบ้านตุ๊กตาที่เหมือนแบบแกต้องเฉือนออกทางด้านเลยเพื่อที่จะแบบเข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้บ้านบาร์บี้ทุกหลังคือเปิดเผยมากเพื่อนบ้านแบบเจอกันแบบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอย่างนี้ ไม่มีผนังไม่มีบันได ไม่มีบันได ลอยลงมา เฮ้ยร้านเนี้ยคือดีมากเนาะ ลอยลงมาหรือไม่ก็สไลเดอร์ลงมาเลยเหมือนบ้านตุ๊กตาจริงๆ แล้วก็มาพูดถึงพร็อพในเรื่องกันดีกว่ารู้ป่าวว่าพร็อพทุกชิ้นน่ะเขาทำด้วยมือหมดเลยนะเว้ยแบบแต่ละอันมันแบบอินดีเทลมากอะอย่างมันจะมีไอ้แปรงสีฟันอะที่เขาตั้งใจให้มันโอเวอร์สเกลนิดๆเหมือนตุ๊กตาจริงๆอะแบบน่ารักมากแบบใช่มากอะ นึกภาพเวลาแบบเราเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบหวีหรืออะไรสักอย่างมันจะไม่เป็นขนๆเป็นแปลงๆแต่มันจะเป็นพลาสติกหล่อมาทั้งอันอะแล้วก็คืออันนี้ก็คือใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะมีแก้วน้ำอะคือแก้วน้ำคนปกติเวลาดื่มก็จะดื่มอย่างงี้ใช่ไหมบาร์บี้แม่งดื่มอย่างงี้เว้ย แล้วมันจะมีคือตามพวกในครัวในเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนสติกเกอร์อ่ะคือเขาตั้งใจทำให้มันเป็น 2D เป็น2มิติเลยให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันยังเป็นโลกของตุ๊กตาอยู่มันเป็นดีเทลเล็กๆที่แบบมันเห็นแล้วมันใช่อ่ะแล้วในบ้านของบาร์บี้อ่ะไม่มีน้ำนะโลกของบาร์บี้ไม่มีน้ำพอนึกภาพอะไรในบ้านของเล่นน่ะน้ำมันจะเป็นพลาสติกสีใสสีฟ้าเพราะงั้นถ้าจะสังเกตคือเวลาอาบน้ำอ่ะจะไม่มีน้ำเวลาล้างหน้าก็จะไม่มีน้ำสระว่ายน้ำอ่ะเป็นพื้นพลาสติกเป็นสติกเกอร์แบบฟีลลิ่งมันได้มากอะฟีลลิ่งมันได้มากเหมือนแบบว่าสไลด์ลงมาจากชั้น2ใช่ไหมลงมาที่สระว่ายน้ำแล้วก็ลุกไปทำงานต่อได้อารมณ์ประมาณเนี้ยแล้วไฟฟ้าในนั้นก็จะไม่มีนึกถึงบ้านของเล่นนะถ้ารุ่นไหนมีไฟอะสักดวง2ดวงข้างในคือโคตรหรูนะ ไฮโซอันนั้นคือโคตรไฮโซซึ่งทางบ้านอะอาจจะมีแบบ1จุด2จุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโคมไฟมันจะมีลักษณะของอย่างที่บอกว่าเป็น mid century อะไรเงี้ยมีทรงความเป็นเลขาคณิตแต่ว่ามันจะเหมือนหล่อขึ้นมาจากพลาสติกชิ้นเดียวแล้วก็ในขณะเดียวกันคือเปิดไฟไม่ได้เพราะไม่มีระบบไฟฟ้าอยู่ในนั้นเวลากินน้ำก็ต้องกินแบบอย่างเงี้ยเรื่องต่อไปเรามาพูดถึงไฮไลท์คอสตูมดีไซน์คือพูดถึงบาร์บี้จะไม่พูดถึงเสื้อผ้ามันไม่ได้ใช่ก็แจ็คเกอรีนโดเรนคนที่เขาเป็นคอสตูมดีไซเนอร์ในเรื่องเนี้ยเขาบอกเลยนะว่าเรื่องคอสตูมเรื่องเสื้อผ้ามันเป็นหัวใจหลักของบาร์บี้เลยคือแกมีบาร์บี้แกไม่มีบ้านอ่ะแกก็เล่นได้เว้ยคือแกแค่มีตั๋วและแกก็มีชุดคือซื้อชุดได้ใหม่เรื่อยๆจุดที่ทำให้บาร์บี้เป็นตุ๊กตาที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์โลกมนุษยชาติอ่ะเพราะกิมมิคการเปลี่ยนเสื้อผ้าคุณสามารถมีเสื้อผ้าชุดเดียวแล้วเล่นได้หรอแล้วก็คุณแจ็คเกอรีนเขาก็บอกเลยนะว่าบาร์บี้อ่ะคือเขาไม่ได้มี personality อะไรของตัวเองขนาดนั้นคือเขาถูก define ด้วยหน้าที่ด้วยบทบาทอย่างเช่นใส่ชุดหมอใส่ชุดไปขี่ม้าไปทะเลอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แต่งตัวตามสมัยนิยมตามสไตล์หรือตามเทรนด์อะไรขนาดนั้นแต่เขาจะแต่งตามเหตุการณ์สถานที่ที่เขาไปอะไรอย่างนี้แต่ว่าธีมสีทุกอย่างอ่ะมันจะเหมือนเดิมหมดเลยเว้ยคืออย่างในเรื่องนี้มันจะมีชีบาร์บี้หลายคนมากใช่ไหมแต่ทุกคนอ่ะอาจจะแต่งไม่เหมือนกันนะแต่ทุกคนจะแต่งตัวแมทช์กันหมดเลยคือจะไม่มีใครที่แต่งได้โดดเด่นขนาดนั้นทุกคนต้องเป็นธีมเดียวกันซึ่งเราว่าประเด็นเนี้ยน่าจะเป็นประเด็นสำคัญในเรื่องที่เขาน่าจะมาเล่นว่าเฮ้ยตัวมาร์โก โรบบี้ที่เป็นบาร์บี้อ่ะเขาอาจจะอยากที่จะมี personality ของตัวเองแล้วก็มันจะมีฉากที่เราเห็นแล้วเฮ้ยมันจึ้งมากคือฉากชายหาดเว้ยคือปกติบาร์บี้มันจะดังเรื่องมาริบูใช่ไหมแบบบาร์บี้มาริบูของที่อเมริการุ่นนั้นดังใช่แต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าอยากให้มันชิคกว่านั้นเขาก็เลยเอาเรฟมาจากชายหาดที่ฝรั่งเศสชายหาดริเวอร์เฟรนช์บีชเพราะฉะนั้นคอสตูมในเรื่องมันจะเหมือนเป็นยุค 60 ดูชิคๆอ่ะดูจะไม่เหมือนแคลิฟอร์เนียเกิร์ลขนาดนั้นพอเป็นฝรั่งเศสมันจะจริตมีแบบนิดนึงมีความแบบมันจะมีครูซคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ยแบบชุดไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยว่าสีสันก็จะเป็นสีพาสเทลที่เขาอินสปายมาจากบีชนั้นเหมือนกันแต่ที่เราชอบสุดในฉากนี้นะอยากให้ทุกคนไปสังเกตทรายแม่งเป็นก้อนเว้ยเป็นพลาสติกเป็นชิ้นเลยเว้ยคือเวลาเดินไปอ่ะจะไม่มีรอยเท้าเพราะแบบทรายในบาร์บี้ไม่มีรอยเท้าแล้วน้ำอ่ะฟองคลื่นอ่ะมันไม่ขยับนะเว้ยมันคือชายหาดบอมอ่ะนึกออกใช่ปะแล้วก็มีใครสังเกตไหมว่าในเรื่องเนี้ยใช้ชาแนลเยอะมากเพราะว่ามาร์โก โรบบี้เนี่ยเป็นambassador มาตั้งแต่ปี 2018 เข้าใจว่าชาแนลเขาก็เลยส่งของมาให้เยอะมากฉากที่เป็นเปิดตู้เสื้อผ้ามาโหของชาแนลแบบเยอะมากหรอโอ้ยแล้วตู้เสื้อผ้ามันน่ารักมากคือเป็นตุ๊กเหมือนบ้านตุ๊กตาแต่เป็นของจริงอะแล้วนางก็เดินเข้าไปแล้วก็แบบแต่งตัวเสร็จเลยสไตล์บาร์บี้ส
ซึ่งอันเนี้ยคือแบบเขาแบบขยี้ประเด็นนี้เยอะมากๆคือปกติอะเวลาตู้เสื้อผ้าบ้านเรามันก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรแบบประมาณอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าในโลกของบาร์บี้อะเวลาเราซื้อเสื้อผ้าให้บาร์บี้จริงๆส่วนใหญ่เราซื้อเป็นกล่องของเล่นนึกออกใช่ปะแล้วมันก็จะมีแบบยึดเสื้อผ้าไว้แบบเป็นชิ้นตามผนังกล่องอะเขาก็เหมือนเอาเนี้ยมาใส่เป็นตู้เสื้อผ้าของบาร์บี้แล้วเวลาเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนแบบปึ๊บเปลี่ยนคือเปลี่ยนทั้งเซตไม่ได้แบบว่ามาเลือกเสื้อผ้า mix and match คือบาร์บี้อ่ะปกติเรารู้สึกว่าเขาคอลแลบกับหลายแบรนด์ ส่วนใหญ่จะเห็นบาร์บี้ไปคอลแลบกับแบรนด์ที่มันดูสปอร์ตดูโมเดิร์นหน่อย เพราะว่าอย่างล่าสุดอะความจริงบาร์บี้เมื่อหลายปีก่อนเพิ่งคอลแลบกับเบลแมงไปมันก็จะมีความแบบเป็นไฮแฟชั่นอารมณ์อย่างนี้ไปเลยใช่ปะรีเซนต์กว่านั้นอีกก็คือสักแบบปีก่อนปีที่แล้วมั้งที่เดินแบบของวาเลนติโนมั้งใช้ฟลูออเรสเซนต์พิงค์คือแบบพิงค์มากๆเลยอย่างเงี้ยสนุกนะเว้ยลองดูแบบโชว์ทั้งโชว์อะมันมีความรู้สึกว่ามันจะไปใช้ในชีวิตจริงได้ไงวะอะไรเงี้ยแต่ตอนอยู่ในแฟชั่นโชว์ตอนที่เขาเดินรวมกันหมดแม่งสวยว่ะทำเล่นไปนอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีแบบคือบาร์บี้อ่ะมันถอดแฟชั่นมาจากมนุษย์และในขณะเดียวกันมนุษย์อ่ะก็ได้รับอิทธิพลจากบาร์บี้อีกทีหนึ่งคือคุณจะเห็นว่าทุกวันนี้มันก็จะมีการแต่งตัวที่มันมีความเนี่ยวันนี้แหละก็คืออย่างที่เราแต่งกันเขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกแบบนี้ว่าแบบบาร์บี้คอเว้ยมันหมายความว่าเหมือนคนมนุษย์เราเนี่ยแหละที่แบบเหมือนแบบเอาธีมเอาอะไรของบาร์บี้อย่างเงี้ยมาใส่ซึ่งมันก็จะมีความแบบชมพูเยอะๆใช่ไหมดูมีความเฟมินีนจัดๆอ c เซสซอรี่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยดูมีความเป็นแบบดัมบลอนในที่นี้หมายความว่าเหมือนสวยแต่โง่อะมันเป็นสเตอริโอไทป์อย่างหนึ่งที่แบบว่าบาร์บี้ก็คือเผชิญมาตลอดเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของมันเลยอย่างเงี้ยว่าแบบว่าผู้หญิงผมทองผิวขาววันๆใช้เงินพ่อแม่ไปวันๆหรือแบบก็แต่งงานใช้เงินผัวไปวันๆไม่มีสมองก็แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยทีนี้การแต่งอันเนี้ยนะเขาก็เหมือนแบบว่ามันก็เป็นมูฟเมนต์ประมาณว่าอยากจะสื่อให้คนเห็นว่าต่อให้เราแต่งตัวเหมือนดัมบลอนเป็นการที่จะ break the stereotype อะว่าแบบว่าผู้หญิงอันนี้มันก็มีอย่างนี้ได้เหมือนกัน เหมือนเรื่อง คิดได้ เหมือนนึกถึงเรื่อง Legally Blonde อันนี้คือแบบเป็นตัวอย่างที่ดีมากว่าแบบก็ผมทองแล้วก็แบบชอบแต่งตัวอย่างนี้จริงๆแล้วก็แดดอะไรอย่างนี้จริงๆแต่ว่าความจริงเขาก็เป็นคนมีสมองเป็นคนเก่งแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนมากๆอะไรอย่างนี้ก็เราคิดว่า Barbie ปี 2023 เนี่ยน่าสนใจมากยังไม่ได้ดูแต่เชื่อแล้วว่าจะดีทำไมถึงคิดว่าจะดีคือ1แล้วว่าพล็อตน่าสนใจคือพล็อตแซ่บและเข้ากับยุคสมัย2ก็คือเบื้องหลัง Art Direction อะไรต่างๆเนี่ยเท่าที่ดูมันโอเคมากเลยเนาะ ละเอียดมากรู้สึกแบบว่าใส่ใจมากๆอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่าโลกธรรมดาแล้วเอาไปทาสีชมพูแต่มันคือเขาคิดขึ้นมาจากพื้นฐานว่าถ้าของเล่นมันเป็นโลกขึ้นมามีชีวิตจริงๆมันจะเป็นยังไงก็เวลาที่ลงคลิปนี้แล้วอ่ะหนังน่าจะเข้าแล้วใครไปดูมาแล้วคิดยังไงก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะตอนเนี้ยที่อัดยังไม่ได้ดูแต่ว่าเดี๋ยวพอไปดูแล้วมาคุยกันสำหรับวันนี้บายบาร์บี้ดูเธอคนนั้นสิโซมไม่ไหวเนาะเจ้าของเขาไม่ดูแลเลยอะเสื้อผ้าดูผมดิกระเซิงไม่ไหวแล้วช่วยดูนี่นิดนึงดูสิเส้นผมดูแลอย่างดีมีการหนีบให้แบบว่าเป็นรอนด้วยนะรองเท้าครบคู่แต่เราว่าอันเนี้ยเราว่ารุ่นเนี้ยน่าสวยแต่เยินไงเจ้าของไม่ดูแลก็เลยเป็นอย่าง